ผมซึม I am sad ผมเศร้า I am sad ผมเสียใจ I am sad โอ้ไม่ต้องร้องลุงไม่ต้องร้องโอ้เลิกซึมเลิกเศร้าเลิกเสียใจแล้วเลิกใช้ am sad ได้แล้วนะคะลองเปลี่ยนมาใช้คำนี้บ้างค่ะ am depressed am feeling down am feeling blue อ๋อแต่ถ้าเสียใจแบบเชิงแบบใจแตกสลายเลยใช้ว่า am devastated หรือ am heartbroken แล้วนี่เศร้าเรื่องอะไรล่ะเนี่ยผมสอบ IELTS General Writing ไม่ผ่านครับโถไม่ยากเลยจำคำที่คุณเจ็บสอนวันนี้ไว้นะคะแล้วเอาเก็บไปใช้ในการเขียน IELTS General Writing รับรองค่ะคำศัพท์จะหลากหลายขึ้นและถ้าอยากเตรียมตัวให้แม่นกว่านี้ต้องเจอนี่คอร์สติว IELTS General 4 Skills ของครูเจ็บรวมเนื้อหาการทำข้อสอบ IELTS General ทุกพาร์ทติวแล้วช่วยให้ทำข้อสอบง่ายขึ้นรู้เทคนิคการทำข้อสอบที่เร็วตอบถูกและทริคลับช่วยอัพคะแนนพื้นฐานอ่อนก็เรียนได้สนใจคอร์สทักแชทเลยค่ะจะติว IELTS ต้องติวกับครูเจี๊ยบเท่านั้นโอเคด้วย